ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านอาตมาได้กล่าวตอนที่แล้วว่าถูกกล่าวว่าเป็นพระด้อมนอนด้อมนี้ไม่ได้กินหรอกเพราะอาตมาเป็นพระสามด้อม 1. มีความภูมิใจในความในประเทศไทยที่เป็นคิงด้อมคือไม่เป็นเมืองขึ้นของใครมีเพลงที่เขาแต่งไว้จำชื่อคนแต่งไม่ได้นึกเร็วๆไม่ออกเขาแต่งไว้ว่าแรกเมื่อเริ่มรู้ความฉันวอนถามบิดรมารดาฉันถือกำเนิดมาใต้แผ่นฟ้าแผ่นดินของแผ่นดินของใครแม่บอกฉันสายเลือดสัมพันธ์ของไทยเกิดบนแผ่นดินแห่งความภูมิใจมิเป็นทาสใครใต้พระบารมีแห่งองค์พระภูมิพลนาถนฤมลปิ่นราชินีฉันจึงจำใส่รดีว่าชนิเลือดไทยท่านผู้นี้อาตมาก็ต้องขออภัยท่านสิ้นชีวิตไปแล้วท่านผู้ชมว่าไม่ได้จำแต่ท่านจำคำพูดท่านแคปท่านเก็บเพลงนี้เอาไว้มันต้องมีทำนองอาตมาเริ่มตามมาถึงเป็นคนยากจนแต่ในประเทศที่เป็นคิงดอมไม่มีใครดูถูกเราว่าเป็นไอ้ขี้ข้าเมืองขี้ข้าเมืองที่อ่อนแอแล้วก็มีพระราชามังกษัตริย์นะพระราชามังกษัตริย์ก็ไม่ได้เกิดจากอะไรแล้วท่านแต่ด้วยสองประการคือยกย่องกันให้เป็นผู้นำด้วยพระราชาพระมังกษัตริย์เกิดเป็นผู้นำนำความเจริญทั้งป้องกันและพัฒนาก็ถูกยกย่องไปจากนั้นก็ราชวงศ์ก็เกิดขึ้นก็เป็นกลายเป็นสืบสันตติวงศ์แล้วพระกษัตริย์ต้องทรงมีความรู้และรวบรวมคนมีความรู้ในทุกแขนงท่านดูกรุงเทพมหานครท่านที่จะสร้างเนี่ยท่านรู้ไหมว่าทำไมย้ายจากกรุงธนบุรีมาฝั่งอันนี้ฝั่งกรุงเทพนี่ทำไมมาอยู่ติดทะเลตรงนี้ล่ะท่านหัวต่อกับทะเลการค้าขายคมนาคมน้ำขึ้นน้ำลงน้ำก่อยเข็มขึ้นไปน้ำจืดลงมานะแผ่นดินต่อไปจะเป็นยังไงโอ้โถเขาไม่ได้ดูกันที่ชะตาเมืองแล้วท่านประการที่หนึ่งเนี่ยท่านทรงความรู้และก็รวบรวมคนมีความรู้ท่านมองโลกกว้างท่านที่สมัยนั้นไม่มีดาวเทียมแล้วคนมันจะต้องป้นแต่ประเทศไทยนั่นแหละเราก็ไม่เป็นทาสใครและขอท่านผู้ชมได้ภูมิใจว่าเราอยู่ในประเทศที่เป็นคิงดอมและมีความสุขสุดแต่ว่าท่านจะพัฒนาตัวไปทางไหนแต่ภูมิใจด้อมแรกของท่านด้วย